กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่เพียงลำพังที่กระท่อมชายป่าชายหนุ่มเลี้ยงชีพด้วยการหาของป่าทั้งสมุนไพรและไม้หอมเพื่อนำไปขายในเมืองพอให้มีรายได้เล็กๆน้อยๆแม้จะไม่ร่ำรวยแต่ก็ไม่อดอยากชายหนุ่มเป็นคนดีไม่เกเรไม่เป็นนักเลงสุราหรือเป็นนักเลงการพนันและเขาก็เป็นคนหน้าตาดีด้วยจึงไม่แปลกที่จะมีหญิงสาวหลายคนมาชื่นชอบเขาแต่ชายหนุ่มก็ยังไม่คิดจะตกลงปลงใจแต่งงานครองคู่กับผู้หญิงคนไหนส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะเขาคิดว่ายังไม่เจอผู้หญิงที่ถูกใจและคิดว่าตนยังมีฐานะไม่มั่นคงพอที่จะมีครอบครัวชายหนุ่มจึงขยันทำงานเข้าป่าหาของป่าและสมุนไพรไปตามประสาเพื่อนำมาขายต่อไปวันหนึ่งในขณะที่เขากำลังนั่งขายของป่าอยู่นั้นก็มีหญิงสาว2 คนเดินมาตรงที่เขากำลังนั่งอยู่หญิงสาว2 คนนั้นมีผิวพรรณผุดพองแต่คนหนึ่งมีอายุน้อยกว่าส่วนอีกคนดูมีอายุมากกว่าและเหมือนจะอยู่ในฐานะที่ต่ำกว่าคนเป็นสาวเพราะเธอคอยช่วยถือของคอยสอบถามว่านางต้องการอะไรผู้หญิงคนที่มีอายุน้อยกว่านั่งลงแล้วเลือกของที่ชายหนุ่มวางขายจากนั้นก็หยิบของไปหลายชิ้นเตรียมจะเรียกให้หญิงอีกคนมาจ่ายเงินให้แต่หญิงคนนั้นกลับรีบทักท้วงจะซื้อไปทำไมกันที่บ้านเราก็หาได้ง่ายๆของแบบนี้สู้ไปดูของที่บ้านเราไม่มีจะดีกว่าพวกของฝากจากเมืองอื่นหรือพวกเครื่องประดับเงินที่ร้านนู่นนางเอ่ยพลางเอี้ยวตัวชี้ไปที่ร้านขายเครื่องประดับเงินที่อยู่ถัดไปแต่ฉันอยากได้ไม้หอมกับสมุนไพรพวกนี้หญิงอายุน้อยยังคงไม่ยอมสุดท้ายคนที่ดูเหมือนเป็นนางรับใช้ก็ยอมจ่ายเงินให้แต่โดยดีและเร่งรัดให้นางไปเลือกเครื่องประดับเงินต่อพอชายหนุ่มเห็นอย่างนั้นก็มองตามหญิงสาวไปจนลับตาเพราะรู้สึกถูกชะตาเธอเข้าแล้วชายหนุ่มมั่นใจว่าเพิ่งเคยเห็นเธอมาเดินตลาดนี้เป็นครั้งแรกด้วยหน้าตาผิวพรรณและการแต่งกายเขาเชื่อว่าเธอไม่ใช่คนในเมืองนี้อย่างแน่นอนไม่นานนักหญิงสาวก็เดินกลับมาพร้อมกับหญิงที่เป็นคนคอยติดตามเมื่อผ่านร้านของเขาเธอก็หันมายิ้มให้ฉันไปนะพ่อค้าเอาไว้คราวหน้าฉันจะมาอุดหนุนใหม่ชายหนุ่มรีบเอ่ยขอบคุณและอวยพรให้เธอเดินทางกลับบ้านอย่างปลอดภัยหลังจากวันนั้นชายหนุ่มก็ไม่ได้เจอเธออีกเลยจนกระทั่งอีก15 วันต่อมาเขาถึงได้เจอเธอที่ตลาดอีกครั้งคราวนี้เธอยังมากับหญิงติดตามคนเดิมและเธอก็ยังมาเลือกไม้หอมกับสมุนไพรจากเขาด้วยทว่าคราวนี้เธอมีขนมมาฝากเขาและบอกว่าเป็นขนมที่หมู่บ้านของเธอทำขึ้นมาเป็นพิเศษชายหนุ่มขอบใจเธอและรับขนมมากินเมื่อได้ลองลิ้มรสเขาก็รู้สึกว่าขนมนั้นมีรสชาติที่อร่อยมากหอมหวานสีสันสวยงามและมีรูปทรงที่แปลกแบบที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเธอชอบไหมหญิงสาวเอ่ยถามเขาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มชอบมากขนมนี้อร่อยมากฉันขอบคุณมากนะที่เอามาฝากชายหนุ่มรีบตอบกลับไปและเอ่ยขอบคุณเธอในใจก็ยิ่งรู้สึกชื่นชอบเธอมากขึ้นเพราะนอกจากหน้าตาที่สะสวยแล้วเธอยังเป็นคนดีมีน้ำใจอีกทั้งยังพูดจาไพเราะอ่อนหวานหญิงสาวยิ้มหน้าบานเมื่อได้ฟังคำขอบคุณของเขาแต่เมื่อชายหนุ่มหันไปมองใบหน้าของคนติดตามก็พบว่าหล่อนมีสีหน้าไม่พอใจและดูบึ้งตึงเป็นอย่างมากจากนั้นก็รีบชวนให้หญิงสาวไปเลือกซื้อผ้าทอสวยๆและอาหารแห้งต่อไปซึ่งวันนี้ก็เหมือนกับครั้งก่อนคือก่อนที่หญิงสาวจะกลับบ้านเธอได้แวะมาที่ร้านของเขาและเอ่ยร่ำลาพร้อมทั้งส่งยิ้มมาให้นับแต่วันนั้นชายหนุ่มก็เฝ้ารอว่าเมื่อไหร่จะได้เจอหญิงสาวอีกหัวใจของเขาเฝ้าคิดถึงเธอทุกคืนวันเขาเริ่มจับสังเกตได้แล้วว่าหญิงสาวจะมาซื้อของทุกๆ15 วันบางครั้งหญิงสาวจะซื้อเกลือติดมือกลับบ้านไปเป็นจำนวนมากเมื่อเขาเอ่ยถาม
เธอก็บอกว่าที่หมู่บ้านเธอหาเกลือยากต้องออกมาซื้อข้างนอกถึงจะมีเกลือขายรวมถึงบางทีก็ซื้อพวกเครื่องประดับกับของแปลกๆที่นำมาขายจากต่างถิ่นซึ่งหญิงสาวจะชอบมากเธอจะไปยืนเลือกดูอยู่นานสองนานเหมือนกับว่าเธอไม่เคยเห็นข้าวของพวกนั้นมาก่อนทุกครั้งที่หญิงสาวมาที่ตลาดเธอจะแวะมาซื้อของร้านเขาเสมอและมีของเล็กๆน้อยๆมาฝากทั้งขนมและอาหารที่มีรสอร่อยอย่างที่หากินไม่ได้ในเมืองนี้เขาเองก็พยายามหาไม้หอมในป่ามาฝากเธอบางครั้งเมื่อได้กล้วยไม้งามๆมาจากในป่าก็จะนำมาเพาะเลี้ยงเพื่อรอให้กับหญิงสาวในวันที่เธอมาเดินตลาดทั้งสองเกิดความรู้สึกรักและผูกพันต่อกันมากขึ้นทุกทีจนความรักนั้นสุกงอมอยู่ในหัวใจและอยากจะใช้ชีวิตร่วมกันชายหนุ่มเอ่ยปากขอไปพบพ่อกับแม่ของหญิงสาวเพื่อขอเธอแต่งงานให้ถูกต้องแต่หญิงสาวบอกว่าครอบครัวของเธอไม่เห็นด้วยที่เธอจะมารักชอบกับชายหนุ่มและคงจะกีดกันอย่างแน่นอนเธอบอกว่าหากจะอยู่ด้วยกันก็คงต้องหนีตามกันไปเท่านั้นแม้ทีแรกชายหนุ่มจะไม่อยากทำอย่างนั้นทว่าด้วยความรักที่มีมากจนล้นอกสุดท้ายก็ยอมทำตามที่หญิงสาวเสนอเมื่อถึงวันที่หญิงสาวมาซื้อของที่ตลาดอีกครั้งทั้งสองก็ได้ตระเตรียมการสำหรับหนีชายหนุ่มได้เตรียมผูกม้าเอาไว้ที่ต้นไม้หลังตลาดพอหญิงสาวปลีกตัวจากหญิงรับใช้ได้นางก็รีบวิ่งมาที่แผงขายของแบกระดินของเขาแล้วทั้งสองก็พากันขี่ม้าหลบหนีไปชายหนุ่มและหญิงสาวเดินทางมาจนถึงเมืองหนึ่งหลังจากรอนแรมเดินทางมาหลายวันหญิงสาวได้ปลดปิ่นปักผมที่ทำจากทองคำแท้และมีอัญมณีมีค่าประดับอยู่ที่ปลายยอดปิ่นนั้นจากนั้นก็บอกให้ชายหนุ่มนำปิ่นนี้ไปขายเพื่อให้ได้เงินมาซื้อข้าวปลาอาหารและของใช้ที่จำเป็นดังนั้นทั้งสองก็ช่วยกันปลูกกระท่อมอยู่ที่ท้ายหมู่บ้านไม่ห่างจากป่านักเมื่อสร้างกระท่อมเสร็จหญิงสาวก็คิดจะสร้างรายได้เพื่อเลี้ยงตัวเองและชายคนรักเพราะคิดว่าหากรอแต่รายได้จากการขายไม้หอมและของป่าจากสามีก็คงจะไม่พอกินอย่างแน่นอนนางคิดอยากจะทอผ้าขายจึงให้สามีไปหาตัดไม้มาทำกี่ทอผ้าจากนั้นก็ถอดแหวนทองคำออกจากนิ้วและบอกให้เขานำไปขายอีกเมื่อได้เงินมาก็ให้เขาหาซื้อเส้นใยไหมและฝ้ายเพื่อที่จะใช้ทอผ้าให้ชายหนุ่มไปขายที่ตลาดเมื่อได้ของทุกอย่างที่ต้องการแล้วหญิงสาวก็เริ่มลงมือทอผ้าตามแบบที่คนในหมู่บ้านลึกลับของเธอได้ถ่ายทอดความรู้สืบต่อกันมารุ่นต่อรุ่นผ้าทอของหญิงสาวมีลวดลายงดงามแปลกตาเป็นอย่างมากเมื่อทอเสร็จเธอก็ให้สามีนำไปขายที่ตลาดปรากฏว่ามีภรรยาเศรษฐีมาซื้อไปและให้ราคาเป็นที่น่าพอใจชายหนุ่มจึงได้ซื้อเส้นไหมและเส้นฝ้ายกลับไปฝากภรรยาอีกทั้งยังมีเงินเหลือมากพอที่จะซื้ออาหารกลับไปอีกหลายชนิดจากนั้นหญิงสาวก็ยึดอาชีพทอผ้าขายเป็นหลักซึ่งนับวันชื่อเสียงผ้าทอของเธอก็มีแต่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในขณะเดียวกันชีวิตความเป็นอยู่ของสามีภรรยาก็ดีขึ้นตามลำดับทั้งสองมีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงและหลังใหญ่โตขึ้นจากที่ต้องอาศัยอยู่ในกระท่อมไม้หลังเล็กๆมานานและหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็มีทายาทเป็นโซ่ทองคล้องใจหนึ่งคนเป็นเด็กหญิงที่มีหน้าตาน่ารักผิวพรรณงามผุดผ่องเหมือนแม่ไม่มีผิดขณะเดียวกันผ้าทอของเธอก็ได้ถูกซื้อโดยเจ้าเมืองและได้นำไปถวายแด่พระราชาพระราชาชื่นชอบผ้าทอฝีมือของหญิงสาวมากจึงสั่งให้เจ้าเมืองไปพาตัวคนทอผ้ามาเข้าพบในวังเพราะจะมีรางวัลมอบให้เป็นพิเศษซึ่งเจ้าเมืองเองก็ได้เงินรางวัลเช่นกันในฐานะที่ไปเสาะหาผ้าเนื้อดีแบบที่พระองค์ไม่เคยเห็นมาก่อนเจ้าเมืองดีใจมากจึงรีบเดินทางมาพบกับชายหนุ่มที่ตลาดและแจ้งความจำนงว่าพระราชาอยากจะพบหน้าคนทอผ้าเพื่อจะพระราชทานรางวัลให้ชายหนุ่มไม่รู้เลยว่าภัยกำลังมาถึงตัวเขาและครอบครัวแล้วในไม่ช้าเมื่อได้ฟังคำของเจ้าเมืองก็ไม่ได้คิดอะไรเขาบอกให้ภรรยาไปพบกับพระราชาตามที่เจ้าเมืองมาแจ้ง
หญิงสาวไม่อยากไปพบกับพระราชาเพราะกลัวจะเกิดเรื่องอีกทั้งนางไม่อยากให้ใครรู้ว่าเป็นใครมาจากไหนแต่กระนั้นก็ขัดสามีและขัดคำสั่งของพระราชาไม่ได้สุดท้ายนางจึงเดินทางไปพบกับพระราชาเมื่อเดินทางมาถึงในวังและได้เข้าเฝ้าพระราชาพระราชาก็รู้สึกแปลกใจที่คนทอผ้ามากฝีมือนั้นกลับกลายเป็นเพียงหญิงสาวคนหนึ่งไม่ใช่หญิงชราที่ไหนเพราะโดยปกติแล้วคนที่ทอผ้าออกมาได้สวยสดงดงามเช่นนี้จะต้องเป็นคนที่สะสมประสบการณ์และฝีมือมายาวนานทว่าเธอกลับเป็นหญิงสาวที่มีหน้าตาสะสวยและอายุก็ยังไม่มากเมื่อพระราชาได้เห็นหน้าเธอชัดๆก็เกิดหลงรักอยากได้นางมาเป็นมเหสีอีกคนพระราชาจึงได้ออกอุบายให้นางอยู่พักที่ในวังต่ออีกสักหน่อยเพื่อทอผ้าให้พระองค์ดูทั้งยังสั่งให้คนตระเตรียมกี่ทอผ้าและเส้นไหมอันแสนงดงามให้นางเลือกทว่าหญิงสาวนั้นรู้แล้วว่าภัยกำลังจะมาถึงตัวหากเธอยังอยู่ในวังเพื่อทอผ้าตามคำขอร้องของพระราชาเธอคงจะไม่ได้กลับไปหาสามีและลูกอีกแล้วเป็นแน่จึงคิดหาทางออกด้วยการบอกกับพระราชาว่าเคล็ดลับการทอผ้าของเธอก็คือเส้นไหมที่เลือกมาใช้เป็นพิเศษและจะขอตัวกลับบ้านเพื่อไปนำเส้นไหมมาใช้ทอผ้าให้พระราชาดูแม้พระราชาจะไม่อยากให้นางกลับไปที่บ้านแต่ก็ไม่กล้าหักหาน้ำใจจึงได้อนุญาตให้นางกลับไปที่บ้านก่อนแต่ก็ยังป้องกันนางหนีด้วยการส่งทหารไปด้วยโดยอ้างว่าเพื่อให้ไปคุ้มครองนางจากภัยอันตรายเมื่อหญิงสาวกลับมาถึงบ้านก็ได้สั่งให้ทหารไปซื้อของที่นางต้องการที่ตลาดเพื่อถ่วงเวลาในการหนีเหล่าทหารไม่กล้าขัดคำสั่งจึงต้องพากันไปตลาดหาซื้อของตามที่หญิงสาวสั่งซึ่งของนั้นมีหลายอย่างจึงต้องใช้เวลานานระหว่างนั้นหญิงสาวก็ได้บอกกับสามีว่าตอนนี้ภัยมาถึงตัวแล้วพระราชาจะให้นางไปเป็นมเหสีนางกับเขาและลูกจะต้องหนีเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นคงจะไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันอีกต่อไปแล้วเมื่อชายหนุ่มได้ฟังก็รีบหอบข้าวของที่จำเป็นใส่ย่ามและอุ้มลูกสาวตัวน้อยพาหญิงสาวมาที่คอกม้าจากนั้นก็พาทั้งสองควบม้าหนีเข้าป่าทันทีโดยที่เขาได้อุ้มลูกขึ้นม้าตัวหนึ่งส่วนหญิงสาวก็ขี่ม้าอีกตัวฝ่ายทหารเมื่อได้ของกลับมาจนครบกลับพบว่าหญิงสาวและสามีกับลูกได้พากันหลบหนีไปเสียแล้วทุกคนจึงรีบเดินทางเข้าวังเพื่อรายงานให้พระราชาทราบพระราชาจึงมีคำสั่งให้ติดตามเอาตัวนางกลับมาให้ได้หากใครขวางก็ให้ฆ่าทิ้งเสียให้หมดไม่เว้นแม้แต่ลูกหรือสามีของหญิงสาวเมื่อทหารได้รับคำสั่งก็รีบพาทหารอีกหลายสิบคนขี่ม้าออกติดตามสองสามีภรรยานั้นไปอย่างเร่งรีบแม้ว่าชายหนุ่มและหญิงสาวจะอยากเดินทางโดยไม่หยุดพักเลยแต่กระนั้นม้าก็ต้องพักผ่อนไม่อย่างนั้นมันจะแบกพวกเขาทั้ง3 คนไม่ไหวจึงจำต้องหยุดพักกลางทางเมื่อม้าทั้ง2 ตัวได้พักพอหายเหนื่อยชายหนุ่มก็ออกเดินทางต่อทั้ง2เดินทางมาจนถึงเขตภูเขาใหญ่ซึ่งจะมีทางลับพาหญิงสาวกลับหมู่บ้านในเมืองลึกลับของเธอได้ทว่าเสียงทหารก็โห่ร้องดังใกล้เข้ามาแล้วหญิงสาวบอกว่าถ้าไปถึงถ้ำที่อยู่แถบเชิงเขาลูกนี้ได้ทั้ง3 คนจะปลอดภัยแต่ทหารก็ใกล้เข้ามาทุกทีชายหนุ่มจึงตัดสินใจว่าจะล่อพวกทหารให้ไปอีกทางหากทหารหลงกลตามเขาไปแล้วเขาจะรีบหาทางหลบมาหาเธอที่ในถ้ำแห่งนั้นแม้หญิงสาวจะไม่อยากแยกจากสามีแต่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรเพราะเสียงทหารที่ควบม้าตามมานั้นใกล้จะถึงตัวพวกเขาแล้วสุดท้ายชายหนุ่มก็ส่งตัวลูกสาวให้กับภรรยาแล้วให้เธอมุ่งไปข้างหน้าเพื่อไปหลบรอเขาในถ้ำส่วนเขาก็จะพาม้าวิ่งล่อทหารให้ไปอีกทางก่อนจากกันหญิงสาวบอกให้เขารีบตามมาเพราะหนทางจะเปิดเพียงแค่ระยะเวลาสั้นๆเท่านั้นหากทางเข้าหมู่บ้านของเธอปิดเขาและเธอกับลูกก็จะไม่ได้พบเจอกันอีกเลยตลอดกาลเพราะเธอรู้ดีว่าตนเองทำผิดที่หนีออกมามีครอบครัวหากเธอกลับไปที่หมู่บ้านในเมืองลึกลับแห่งนั้น
เธอจะไม่มีวันได้กลับออกมายังโลกภายนอกอีกชายหนุ่มรับปากและควบม้าจากไปทันทีส่วนหญิงสาวก็ขี่ม้าไปที่ปากถ้ำแล้วลงจากหลังม้าอุ้มลูกเดินเข้าไปในถ้ำแล้วเฝ้ารอว่าเมื่อไหร่สามีของเธอจะกลับมาทว่ารอจนแล้วจนรอดสามีของเธอก็ไม่กลับมาในขณะที่ประตูทางเข้าหมู่บ้านของเธอได้เปิดขึ้นและมีกลุ่มชายชะกันเดินออกมาเกือบ10 คนองค์หญิงต้องกลับเข้าเมืองแล้วพะยะค่ะที่นี่ไม่ปลอดภัยเราจะเสี่ยงให้พวกมนุษย์ข้างนอกนี่มาเจอทางเข้าเมืองของเราไม่ได้ชายหนุ่มกลุ่มนั้นมานั่งคุกเข่าอยู่เบื้องหน้าหญิงสาวแล้วเอ่ยด้วยความเคารพแต่ก็มีน้ำเสียงที่หนักแน่นหญิงสาวขอเวลาอีกสักหน่อยเพื่อรอสามีในขณะที่ลูกสาวของเธอก็เริ่มร้องไห้หาพ่อหญิงสาวผู้มีศักดิ์เป็นถึงเจ้าหญิงแห่งเมืองลึกลับนั้นเฝ้ารออยู่นานจนกระทั่งดวงอาทิตย์คล้อยต่ำลงและความมืดก็เริ่มครอบคลุมผืนป่าเธอยังไม่ยอมแพ้แต่ก็ไม่อาจขัดพวกทหารได้อีกแล้วเพราะพวกเขาทั้งหมดได้รับคำสั่งมาจากพระราชาว่าให้พาตัวเจ้าหญิงและลูกกลับเข้าเมืองก่อนพระอาทิตย์จะตกดินแม้จะไม่ยอมกลับบ้านเมืองทว่าหญิงสาวก็ไม่อาจขัดขืนได้สุดท้ายจึงโดนเหล่าทหารพาตัวกลับไปยังเมืองลึกลับแห่งนั้นส่วนชายหนุ่มกว่าจะหนีจากพวกทหารมาได้ก็เป็นเวลาที่ดึกดื่นมากแล้วและยังได้รับบาดเจ็บจากธนูของทหารอีกด้วยเขาพยายามขี่ม้ามาด้วยความยากลำบากจนมาถึงปากถ้ำแล้วรีบวิ่งเข้ามาในถ้ำแต่ก็ไม่พบเมียและลูกแล้วที่พื้นถ้ำพบเพียงรอยเท้าหลาย10 รอยแต่ไม่พบใครเลยแม้จะตะโกนร้องหาจนสุดเสียงแต่ก็ไม่มีเสียงตอบรับชายหนุ่มนั่งหมดอะไรตายอยากอยู่ตรงนั้นเขาเฝ้ารอว่าภรรยาและลูกจะออกมาจากถ้ำแต่ก็ไม่สมหวังเขานั่งรออยู่เช่นนั้นไม่ยอมไปไหนไม่กินไม่นอนจนกระทั่งหมดลมหายใจในที่สุดฝ่ายหญิงสาวเมื่อหาทางหลบออกมาจากเมืองได้สำเร็จกลับได้พบเพียงร่างอันไร้ลมหายใจของสามีนางร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าเวทนาแต่ก็ไม่อาจทำให้สามีฟื้นคืนกลับมาได้สุดท้ายก็ต้องกลับเข้าบ้านเมืองของตนเองด้วยหัวใจที่แหลกสลายเมื่อการเวลาผ่านไปเวลาที่พรานป่าหรือคนหาของป่าผ่านไปยังถ้ำแห่งนั้นก็มักจะเห็นเหมือนมีชายหนุ่มคนหนึ่งมานั่งนิ่งๆอยู่บนโขดหินหน้าถ้ำเหมือนเฝ้ารอใครสักคนพอจะเข้าไปดูใกล้ๆก็ไม่พบชายคนนั้นแล้วผู้คนก็เลยพากันเรียกถ้ำแห่งนั้นว่าถ้ำคอยนางสืบต่อกันมา